ผมจะอยู่บ้านพ่อ 24 ชั่วโมงที่ประเทศสหรัฐอเมริกาคลิปนี้จะไม่เหมือนคลิปรีวิวบ้านพ่อแบบที่ผ่านมาหลายปีที่แล้วเพราะครั้งนี้ผมจะพาทัวร์ห้องลับใหม่ของพ่อที่ผมไม่เคยถ่ายให้ใครเห็นมาก่อนทั้งมุมใหม่ของใหม่และอะไรอีกหลายอย่างมีทำกิจกรรมต่างๆภายในเมืองทั้งบินเครื่องบินดูการแข่งขันเทศกาลคาวบอยพาพ่อช้อปปิ้งทำอาหารและอย่างสุดท้ายผมเจอสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยคิดว่าจะเจอมาก่อนในชีวิตและเป็นสิ่งที่ผมตามหามานานถึง 18 ปี แต่ก่อนเราเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Minute และอย่าลืมสั่งซื้อ My Snack มันฝรั่งทอดที่โคตรอร่อยเอาแล้วครับเอาแล้วผมมาอเมริกาเมื่อไหร่คลิปนี้มันต้องเกิดและจะบอกเลยครับคนที่ติดตามช่อง My Minute มา5 ปี 6 ปี 7 ปีกี่ปีก็ได้อาจจะเคยเห็นที่พารีวิวบ้านพ่อพาแฟนเข้ามาดูบ้านสุดหรูพ่อบอกว่าออกจากบ้านผมเลยแต่จะบอก EP นี้จะไม่เหมือน EP เก่าที่เคยรีวิวบ้านเพราะว่าวันนี้เราจะเข้าไปในห้องลึกลับของพ่อที่เรายังไม่เคยถ่ายมาก่อนและไม่ใช่แค่นั้นแต่ครั้งที่แล้วชั้นใต้ดินยังไม่เสร็จแต่ปีนี้เสร็จไปแล้วเพราะฉะนั้นจะมีมุมใหม่ของใหม่อะไรเยอะมากในคลิปวันนี้นะครับอันนี้เราจะบอกว่าเราจะอยู่บ้านพ่อแต่ถ้าพูดว่าบ้านพ่ออันนั้นรวมเมืองของพ่อหมู่บ้านของพ่อเราจะได้ไปทำหลายอย่างและให้ทุกคนเห็นว่าที่อเมริกามันเป็นยังไงบ้างประมาณนั้นแหละนะครับ24 ชั่วโมงบ้านพ่อลูกตาเจ็ดร้องกันบ้านพ่อไม่ว่าใครจะพูดอะไรอยากให้โลกได้รู้ว่าบ้านพ่อลูกตาเจ็ดบ้านพ่อลูกตาเจ็ดถ้าเราดูจากข้างนอกมันค่อนข้างเหมือนเดิมเขาก็ยังมีกากอยอยู่นะครับตัวปีศาจหน้าบ้านนี่เหมือนวังที่ยุโรปเลยครับที่มีกากอยพ่อชอบมากแต่ว่าพ่อเพิ่มรูปปั้นหนึ่งที่ไม่ได้อยู่4 ปีที่แล้วครับคือตัวนี้น้องผู้หญิงดูเหมือนว่าเขามีเครื่องดนตรีเนาะก็ดูดีนะมีเสน่ห์ดีและจะฝากอันนี้ด้วยถ้าใครอยากจะดูแบบรายละเอียดทั้งหมดของบ้านกลับไปดูคลิปเก่าได้เพราะวันนี้ผมจะพยายามเน้นอะไรที่แฟนคลับยังไม่เคยเห็นนะครับมีหนึ่งอย่างที่เห็นตั้งแต่แรกที่ต่างจากครั้งที่แล้วโคตรเลยครับต่างกันมากเลยครับอันนี้เลยนะครับดูพ่อเอาโปสเตอร์ใหญ่มากปิดประตูหน้าบ้านเลยครับแล้วดูมันใหญ่แค่ไหนเน็ตสูง 1.8 เมตรอันนี้อาจจะ4 เมตรได้เลยครับดูคนนี้ใหญ่กว่าเน็ตเองและมันอ่านว่า In memory of our God, our religion and freedom and our peace, our wives and our children โดยที่ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะเกินไปอันนี้คือหัวหน้ากองทัพในพระคัมภีร์มอร์มอนนะครับคือพ่อนับถือคริสต์แล้วมีพระคัมภีร์ไบเบิลมันมีอีกเล่มหนึ่งชื่อพระคัมภีร์มอร์มอนแล้วอันนี้คือหัวหน้าแม่ทัพในพระคัมภีร์นะครับแล้วแบบกองทัพของเขากำลังจะแพ้แล้วเขาปลุกพลังของนักรบทุกคนเลยครับโดยที่เขาฉีกแต่ถ้าจะไม่ผิดเขาฉีกเสื้อหรืออะไรสักอย่างหนึ่งและเขาเขียนอันนี้แหละในความทรงจำของพระเจ้าของศาสนาและความอิสรภาพและสันติสุขของพวกเราเพื่อภรรยาและลูกๆของพวกเราแบบเหมือนว่าเขาถือธงนี้เพื่อแบบออกไปสู้แล้วก็ปลุกพลังคนนักรบของพวกเขามันก็เท่ดีนะแต่ผมเองก็ตกใจตอนที่มาถึงบ้านพ่อเลยแบบอะไรเนี่ยพ่อบอกว่าชอบเพราะเพื่อนบ้านจะเห็นเลยรู้สึกปลุกพลังและเหตุผลที่2ที่พ่อใส่ตรงนี้เพราะดูดีๆนะเขาปิดประตูหน้าบ้านก็เลยมันทำให้คนมาขายของหรือคนมาเคาะประตูมันทำให้พวกเขาไปไม่ถูกไม่รู้ประตูหน้าบ้านมันอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นมันมีเฉพาะเพื่อนบ้านหรือเพื่อนแถวนี้ที่รู้แบบโอเคถ้าจะเข้าบ้านก็แหวกอันนี้ออกแบบนี้และมันก็เข้าประตูได้ก็เลยยิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัวได้ปลุกพลังเพื่อนบ้านกับตัวเองแล้วก็ได้ทำให้คนไม่มารบกวนที่บ้านแล้วพอเราเดินลงบันไดตรงนี้คือชั้นใต้ดินของบ้านที่ครั้งที่แล้วไม่เสร็จนะครับแต่วันนี้มันเสร็จแล้วตรงนี้เสร็จแล้วแต่ว่าเรายังไม่เข้าเก็บอันนี้ไว้ก่อนผมอยากจะเข้าพื้นที่อื่นที่เรายังไม่เคยเข้าเราเปิดคลิปให้แฟนคลับดูครับเราจะเข้าที่จอดรถของพ่อ
ดี๋ยวเราจะเข้าไปในห้องเก็บของของพ่อก่อน พอเราดูอันนั้นเราค่อยไปดูที่อื่นในบ้าน แล้วค่อยมาดูโซนใหม่ที่ไม่เคยดูมาก่อน ข้างบ้านพ่อเหมือนเดิมตรงนี้มันจะดูเละนิดนึงมันจะดูรกนิดนึงแต่เหมือนเดิมตรงนี้เขามีเครื่องสำรองไฟนะครับเพื่อว่าไฟดับหรือจริงๆพ่อบอกว่าถ้าก็ว่ามีสงครามนิวเคลียร์หรือมีอะไรเกิดขึ้นพ่อสามารถเอาตัวรอดได้ที่นี่เกือบเป็นปีเลยครับมันเป็นอย่างนี้ครับทุกคนเครื่องปั่นไฟใหญ่มากแบบนี้ให้ทุกคนดูนะเครื่องปั่นไฟตรงนี้คือใหญ่จริงๆดูผมยืนข้างๆมันใหญ่ขนาดนี้และเขามีถังน้ำมันรอบด้านทั้งหมดเลยครับเพื่อฉุกเฉินใช่ซอมบี้ระบาดระเบิดนิวเคลียร์หรืออะไรก็ตามก็สบายที่แรกถ้าผมจำไม่ผิดครั้งที่แล้วผมไม่ค่อยได้เบิดที่จอดรถของพ่อแต่วันนี้เราต้องเบิดแล้วแหละมันเท่นะครับมันไม่เท่ครับมันเท่ระเบิดจริงๆมันเท่ระเบิดดูรถของพ่อจอดไว้เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดแต่อยากให้ทุกคนเห็นอันนี้ Hey Dad what is this This is my turbine engine for my airplane project. for that มันคือเครื่องของไม่ใช่เครื่องเป็นใบพัดแต่เครื่องเจ็ตนะครับ and you fixing it I'm rebuilding it. how long have you been rebuilding it for 1 year. เป็นปีเลยค It's รับ almost done. almost done Almost done. ดูครับทุกคนนี่แหละเป็นเครื่องเลย ว้าวนี่อันนี้ไม่ใช่งานของพ่อนะพ่อเกษียณแล้วอันนี้คืองานอดิเรกอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากทำเขาอยากจะมีเครื่องบินเจ็ตของตัวเองเพราะเขามีเครื่องบินใบพัดมาแล้วเขาอยากมีอันนี้บางครั้งเขาก็ซ่อมเสร็จแล้วเขาก็ขายแล้วเขาก็ไปซ่อมอย่างอื่นเลยเขาชอบและดู No this is what people want to see It's messy. พ่อบอกว่าเลอะไม่อยากให้ถ่าย No this is what people like ดูตรงนี้ด้วยครับอุปกรณ์เยอะแยะเอานะสิ่งที่พ่อขาดคืออุปกรณ์ช่างจากโทโท โอ้โหแต่เขามีเยอะมากดูเยอะแบบเอาจริงๆนะพ่อเป็นช่างพ่อมีทุกสิ่งทุกอย่างต้องการอุปกรณ์อะไรก็ได้เยอะมากแล้วอันใหญ่โอ้โหนี่แหละพ่อมีครบทุกอย่างนี่ทุกขนาดทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้คือความฝันของช่างทุกคนเลย Gotta have tools. That's right ต้องมีครบอันนี้คืออุปกรณ์สำหรับไม้ทำงานกับไม้เลื่อยอันนี้ก็เลื่อยตรงนี้ที่จะตัดไม้เพราะครั้งที่แล้วถ้าจำไม่ผิดผมไม่ค่อยได้พาในที่จอดรถเพราะมันรกและพ่อไม่ค่อยอยากให้โชว์แต่เพราะว่าพ่อมันเท่เชื่อเน็ตหน่อยว่ามันคนอยากเห็นแบบนี้แหละความเท่ของพ่อจริงๆเขาโคตรฉลาดเลยเป็นวิศวกรช่างของทหารอากาศอเมริกานี่แหละเคยเห็นไหมใครจอดเครื่องบินในบ้านจอดเครื่องบินในที่จอดรถที่บ้านบ้ามากเลยเล่นดูแต่ต้องยอมรับคือผมจะไม่แตะต้องอะไรเลยผมจะไม่จับอะไรเพราะว่าพ่อจะวางทุกอย่างมีที่มีถึงแม้ว่ามันดูเลอะนะแต่ทุกอย่างมีระเบียบให้ดูครับเห็นไหมเขาจะแยกแบบเขาจะเขียนเขาจะรู้ทุกอย่างมันแยกหรือตามนี้แยกชิ้นส่วนไม่ให้ผสมไม่ให้มันเลอะเกินไปหรือแบบนี้เห็นไหมพ่อจะใส่ในถุงแล้วจะเขียนว่ามันคืออะไรสำหรับส่วนไหนของเครื่องเขาจะแยกทุกอย่างสมมติสีนี้จะไม่ผสมกับฝั่งนู้นเขาจะไม่ผสมอะไรทุกอย่างจากภายนอกอาจจะดูเลอะเทอะแต่จริงๆมีระเบียบว้าว that's cool Dad Yeah, I think so too. Do you have any other planes? Yeah, we got the Navy on World War II. That was a big project too. We can go up and take that for a ride. Yeah, we can go. Yeah, We'll take it up. yeah, we can go up for a ride. It would be really nice. I would really like some good videos of the airplane. No one's taken nice videos of the plane flying or going around or anything. Okay. That'd be great. I'll film the stuff here, and when you're done, we'll go up. Okay. Okay, deal. ปังพ่อบอกว่าให้ขึ้นข้างในเครื่องบินโอ้โหนี่คือข้างในพ่อบอกว่ามันขาดแค่เครื่องเพื่อให้มันบินแต่ผมก็สังเกตไม่ใช่ขาดแค่เครื่องนะมันก็ขาดปีกด้วยแต่พ่อบอกปีกมันติดได้ง่ายๆแป๊บเดียวเอง โอเคห้องต่อไปผมเองยังไม่รู้มีอะไรในห้องนี้นี่แหละห้องเก็บของมันคือห้องเก็บของมีอะไรบ้างโอเค
เขาก็มีอาหารสะสมที่ควบคู่กับเครื่องปั่นไฟข้างนอกพ่อบอกว่าเขามีอาหารพอสำหรับน่าจะ5 ปีเลยเขาเอาตัวรอดเองได้ที่นี่เขามีเยอะมากอันนี้แค่นิดเดียวอันนี้นิดเดียวเองนะมีอะไรอีกอันนี้น้ำนะฝั่งนี้โอ้โหเอกสารเยอะจัดนี่ผมเจอไม่น่าเชื่อไม่ได้รู้ว่าพ่อเก็บไว้ให้ดูนี้ก่อนปังอาจจะดูเฉยนะแต่อันนี้รถที่ทำให้เนทชนะที่1เลยครับของลูกเสือโอ้เขาเก็บเยอะเลยเขาเก็บเยอะมากที่นี่เขามีงานเรียกว่า Pinewood Derby เข้าใจง่ายสุดลูกเสือทุกคนจะมีประมาณ100-200 คนทุกคนจะได้ไม้เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเป็นแท่งเลยครับแล้วทุกคนต้องเอาไปตัดเป็นรูปทรงเป็นรถทุกคนได้ล้อเดียวกันแล้วทุกคนรถมันต้องนำหนักเท่ากันเขาจะไม่ให้มันเกินเกณฑ์นี้เพื่อให้มันแฟร์แล้วทุกคนก็จะปล่อยรถลงมาชุ่งและดูว่าคงใครเร็วที่สุดมันคืองานแข่งประจำปีที่เอาเรื่องเลยครับทุกคนเอาจริงเอาจังแต่แน่นอนพ่อของผมเก่งมากเรื่องอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นส่วนมากในจะชนะ ไม่ใช่ว่าผมเก่งนะผมไม่เก่งอะไรเลยเรื่องแบบนี้แต่พ่อโคตรเก่งเลยแล้วพ่อช่วยให้มันแบบดีที่สุดเขาจะเอาล้อนะล้อแบบนี้เขาก็จะเข้าเครื่องอะไรต่างๆเพื่อทำให้ล้อหมุนเร็วมากไม่ให้มันติดขัดอะไรไม่ให้มันมีกันเสียอะไรเลยจากนั้นเราจะชั่งน้ำหนักแล้วเราก็จะเติมน้ำหนักแถวๆนี้โอ้โหอันนี้ของแท้และโอ้โหพ่อก็ยังเก็บรุ่นพ่อเลยครับจาก50 ปีที่แล้วอันนี้ของรุ่นพ่ออันนี้อาจจะเป็นของพี่ชายผมจำไม่ได้เลยครับผมจำได้ขึ้นใจอันนี้คือของเนทที่ได้ที่1เลยครับดูเรียบง่ายแต่โคตรแรงผมอาจจะจำผิดแต่คิดว่านี่ของพี่ชายและชอบเพราะเขาเอาหัวของเลโก้ข้างบนเท่แป๊บนึงครับทุกคนตอนแรกจะเน้นดูบ้านเน้นดูแบบชั้นใต้ดินที่เขารีโนเวทใหม่ที่เขาทำทุกอย่างดีผมว่าเราเข้ามาขนาดนี้มาลองค้นหาดูว่ามีอะไรอื่นมีอะไรบ้างเพราะอันนี้คือสมัยเด็กของเนทตกใจ What'd you find? I found the Pinewood Derby that I won. Oh. I was just telling them that with all your machining and all of your equipment and everything, we always got the advantage and always won. Yeah. Dad always made us win. Oh, how old are you? High school. อันนี้คือพ่อตอนอยู่มัธยมปลาย เท่ 18. อายุ18อันนี้พ่อตอนอายุ18ครับมีอะไรอีกนี่แหละที่เพิ่งบอกนี่จากที่พ่อชนะสมัยเด็กของพ่อเลยครับอันนี้คือที่พ่อเคยเล่นฟุตบอลอเมริกัน1971อันนั้น50 กว่าปีที่แล้วเก็บอันนี้ได้แล้ว2 อย่างเลยครับเรามาดู yes แบบนี้เลยครับที่ผมต้องการนี่คือรูปเรามาดูว่ามีรูปอะไรบ้างของเนทเจอสมุดตอนอายุป.2 second grade เรามาดูลายมือของเนทป.2 เลยครับ My friends are nice and they play with me and we help people when they get hurt เพื่อนใจดีแล้วเราก็เล่นด้วยกันและถ้าใครเจ็บเราก็ช่วยเขานี่พูดถึงวันคริสต์มาสIf you give a dog ice cream, he will ask for a cherry on top. When you get the cherry, he will see the chocolate syrup. ถ้าคุณเอาไอติมไปให้หมากินเขาจะขอมีเชอร์รี่ด้วยแล้วพอเขาเห็นเชอร์รี่เขาจะขอเพิ่มช็อกโกแลตแล้วจากนั้นเขาจะขอทิชชู่เพื่อเช็ดปากแล้วหลังจากนั้นเขาจะเข้าห้องน้ำอาบน้ำและเขาจะยิ้ม dang Learns how to write. การเรียนรู้ที่จะเขียนนะครับถ้าคุณเอาไอติมไปให้หมากินและเขาจะยิ้ม เรามาดูรูปนิดนึงมีรูปของพี่น้องเป็น100 รูปแต่ของเนทมันแทบไม่มีเพราะเนทเป็นลูกสุดท้ายมันพ่อแม่ไม่รักฉันพ่อแม่รังเกียจฉัน โอเคครับ หน้าตลกเลยครับ ชอบ
อันนี้คือปี 95 เพราะฉะนั้นเน็ตอายุ 3 ขวบในรูปนี้ รูปนี้เน็ตน่าจะอายุ 12 และเล่นเปียโน วันนี้นะครับคือทุกคนอึ้งเลย มันเป็นการแสดงแบบนักเรียนของครูแต่ละคนก็จะไปเล่น แล้ววันนั้นพี่ไม่ได้เล่นแบบธรรมดาแบบนี้ ผมเล่นแบบผมนอนกับด้านแล้วเล่นแบบนี้ตึ้ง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 และทำโดยไม่บอกครูด้วย ทุกคนแบบฮะไม่ธรรมดา อันนี้คืออาหารโปรดของเนทโคโค่พัฟส์นี่แหละ โอ้โหเนทน่าจะอายุ 12 ตรงนี้ ผมว่ายังมีอยู่ที่เมกานะ พรุ่งนี้เช้าตอนที่ตื่นมา เพราะจะอยู่บ้านพ่อ 24 ชั่วโมง ต้องกินแล้วแหละ ไม่ได้กินมา 12 13 ไม่ ผมไม่ได้กินมา 15 ปี อันสุดท้ายครับทุกคน ผมยังอึ้งที่สุด ผมขนลุกเลย ผมขนลุกจริงๆ Look at this photo. Where do you think I'm pointing at? That's almost Thailand. That's like really close to Thailand. Oh my goodness, look at that. I've got goosebumps. That's definitely a badge. That's a name tag. And that orange line is right on the Thai-Lao border. Yeah, it's. Oh yeah, that's exactly. That's like right on Southeast Asia. That's on Lao and Thailand. It really is. It really is. Yeah. Oh my. เป็นไปได้ยังไง อันนี้จริงๆ อันนี้คือเน็ตชีไปที่ไม่รู้ไทยหรือลาวหรือเวียดนามสักที่หนึ่งThat's crazy. Heaven has a hand. That is absolutely crazy. I've got to be probably 8 years old. อันนี้ตอนเน็ตอายุ 8 ขวบ แล้วชีไปที่ประเทศไทย ตอนนี้ผมคนลุกเลยครับทุกคน เอาจริง อันนี้คนลุก มันไม่น่าจะเห็น ไอ้บ้า ตอนที่ผมไปประเทศไทยตอนนั้นอยู่ 19 ผมไม่รู้จัก ไม่เคยได้ยินอะไรเลย ไม่รู้เรื่องอะไรของประเทศไทย ประเทศเดียวในระแวกนั้นที่รู้จักคือเวียดนาม เพราะอเมริกาเคยมีสงครามกับเวียดนาม แต่รูปนี้มันเหมือนแบบโชคชะตา มีรูปน้อยมากของเน็ตไม่เยอะ แล้วโอกาสที่มีรูปที่เน็ตชี้ไปแบบนั้น มันอาจจะบังเอิญก็ได้ หรือว่ามันอาจจะเป็นโชคชะตา กลัวว่าทุกคนจะเบื่อนี่เน็ตนั่งดูความทรงจำของตัวเองสมัยเด็กๆอดทนไว้ก่อนนะครับทุกคนมีอีกกล้องหนึ่งผมอยากดูกล้องนั้นด้วยเพราะว่าหน่อยครั้งมากที่ผมมีโอกาสมาแบบนี้แล้วก็หารูปยิ่งที่มันมีรูปของพี่สาวกับพี่ชายเยอะมากแต่ของเน็ตน้อยอาจจะเป็นเหตุผลที่เน็ตชอบถ่ายคลิปถ่ายภาพเพราะว่าสมัยเด็กไม่ได้มีในระหว่างที่ผมดูรูปตัวเองไปเรื่อยๆผมก็เจอสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยคิดว่าจะเจอมาก่อนในชีวิตและผมตามหาสิ่งนี้มาถึง18 ปีไม่น่าเชื่อเลยเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้อ๋อใช่เป็นไปไม่ได้แสงมีไหมทุกคนอันนี้เขียนว่าวันเกิดเน็ตอายุ2 ขวบคริสต์มาสตอนเน็ตอายุ4 ขวบแป๊บนึงอันนี้มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้อันนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยไม่เชื่อแต่อันนี้ไม่น่าเชื่อกล้องมันจะตกDad look what I found do you have a VCR player Yeah, I've got a VCR player. did you steal Upstairs. yeah can we look at this Yeah, we can look at that. okay look at that look at what it is Aiden's dance recital of 92. then what's next Nathan's second birthday, Yeah. December 12th, 1994. yeah เป็นไปไม่ได้ Christmas. Christmas '94. Okay let's see if that's it ไม่อยากจะบอกทุกคนตั้งแต่เน็ตอายุ16 ปีมีโปรเจกต์ที่โรงเรียนที่เราต้องเอารูปของตัวเองมาโชว์ตั้งแต่เด็กแบบจนโตแล้วเลือกว่าถ้ามีเพลงของชีวิตแบบสมมติถ้าชีวิตเราเป็นหนังมันจะมีเพลงประกอบแบบไหนบ้างตั้งแต่นั้นผมมีภาพผมเจอภาพของตัวเองนั้นคือตอนที่ผมเรียนรู้ว่าไม่มีภาพของตัวเองเท่าไหร่มีน้อยผมก็เลยเริ่มอยากจะมีกล้องแล้วก็ถ่ายแล้วก็เก็บทุกอย่างไว้แต่ตั้งแต่นั้นผมพูดแล้วขน
คนลุกผมอยากจะเห็นวิดีโอของตัวเองตอนเด็กไม่มีคลิปไหนตอนเน็ตเด็กที่อายุต่ำกว่า14หรือ15ปีเพราะนั่นคือช่วงที่เน็ตเริ่มถ่ายตัวเองแต่นี้อันนี้อาจจะเป็นสิ่งแรกที่เราเห็นในตอนเด็กแบบที่เห็นเป็นวิดีโอได้ยินเสียงอะไรทุกอย่างแฟนกับหลายคนที่เป็นเด็กๆปัจจุบันหรือวัยรุ่นปัจจุบันอาจจะคิดว่ามันเรื่องเล็กน้อยเพราะผู้คุณมีมือถือมี iPad มีโทรศัพท์แบบนี้ก็มีภาพเยอะของตัวเองแต่เน็ตไม่มีเน็ตแก่แล้วเน็ตเกือบจะอายุ33ไม่เคยคิดว่าจะมีภาพของตัวเองตอนเด็กยกเลิกทุกอย่างตอนนี้ขอดูนี่ก่อนไม่น่าเชื่อผมเคยขนทางบ้านแม่และบ้านพ่อไปแล้วด้วยสำหรับสิ่งอันนี้ไม่เคยเจอแต่วันนี้เราเจอแล้วขอดูก่อนนี่เลยครับบางคนอาจจะไม่รู้มันคืออะไรอันนี้เรียกว่า VHS อันนี้คือก่อนมี DVD มีแผ่น CD มีอะไรเลยแล้วมันจะเล่นเทปแบบนี้เลยครับThis is for Eden. อันนี้พี่สาวขอให้มีเน็ตขอให้มีอะไรก็ได้ที่มันมีเน็ตมีเน็ตไหม That's Chris ฮะ Oh, there's Eden. เฮ้ย There's Ben. There's Sam. There's Nate and Dad. That's Nate and Dad. Nate and Dad. Look, that's Nate. Oh! Doobie. ทุกคนเราเจอแล้วเดี๋ยวผมขอขัดกล้องก่อนขอดูทั้งหมดอันนี้อาจจะใช้ประมาณ 5-6 ชั่วโมงผมจะดูให้หมดเลยครับบ้า Sammy, sit down, please. Go right in the middle of the bed. Lion King. ผมจะร้องไห้ Our family. Did you say thank you? Oh, another Now, one. I want Benjamin and Sammy to sit ผมพยายามตามหาแบบนี้ I can see him on this one. He is turning 2 tomorrow. 18 ปีครับทุกคน This is for your birthday. This is not Christmas. This is your birthday. That's my Happy birthday to you. Oh, there it is! Daddy. A Lego choo-choo. Daddy. Move, Sam. Whoa, Daddy. Whoa. Stand back, Santa. What's in the other room, Nate? What's in there? What's in there? Oh, that's pretty. Daddy! Dada! That's Nathan. Nathan is 2.25 years old. Mama, ดูทั้งหมดนั้นแล้ว มันโคตรมีค่ากับชีวิตของผมครับ แล้วโคตรโชคดีใครที่ดูคลิปนี้แบบอยู่กับผมวันนี้ครับขอบคุณมากที่ดูและอยู่ในช่วงพิเศษจริงๆมันโคตรพิเศษ18-19 ปีที่ผมตามหาแล้วเราเจอแล้วโอเคแต่เราจะอยู่บ้านพ่อ24 ชั่วโมงพ่อบอกว่าขอ1 ชั่วโมงแล้วเราจะไปไทยที่เขาบินเครื่องบินเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะพาทัวร์บ้านพ่อเราจะเริ่มเฉพาะชั้นกลางเท่านั้นชั้นกลางมีทั้งหมด3ชั้นนะมีชั้นข้างล่างชั้นกลางและชั้นบนที่ห้องนอนเอาชั้นกลางตอนนี้ให้เห็นพอเรากลับจากเครื่องเป็นอะไรทั้งหมดนั้นเราไปดูใต้ดินมันไม่ใช่ใต้ดินนะแต่ชั้นล่างที่พ่อเพิ่งรีโนเวทเพิ่งทำเสร็จไม่นานมันจะเป็นที่ใหม่ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนพอจะนอนแล้วเราค่อยดูข้างบนก็ไม่ต้องแบบดูทางบ้านทีเดียวจบเราค่อยดูแล้วก็ออกไปทำกิจกรรมกลับมาดูเพิ่มดูกิจกรรมทำอะไรหลายๆอย่างวันนี้นะครับก็รออยู่ที่บ้านพ่อ24 ชั่วโมงไปเรื่อยๆเนาะไปเรื่อยๆนี่แหละครับประตูหน้าบ้านพ่อที่ข้างหน้าคือป้ายโปสเตอร์ผมอาจจะรีวิวบ้านค่อนข้างเร็ว
เพราะว่าเคยถ่ายรีวิวไปแล้ววัน 5-6 ปีที่แล้วแล้วสามารถดูได้ครับ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะอึ้งคือพ่อเป็นคนที่สร้างบ้านนี้เองเขาเป็นคนที่ปูกระเบื้องทำไม้บนพื้นเขาสร้างด้วยมือของเขาเองเลยครับตอนที่เขาสร้างบ้านนี้มันมีพื้นฐานที่เป็นปูนใต้ดินข้างล่างเลยแต่ทั้งหมดนี้ที่ทุกคนเห็นพ่อทำด้วยมือของเขาเองแล้วมันใช้เขา3 ปีทุกวันพ่อจะทำงานเลิกงานปุ๊บเข้ามาที่นี่แล้วเขาทำทุกอย่างสิ่งเดียวที่พ่อไม่ได้ทำเองคือทาสีนั้นเขาจ้างคนที่เหลือที่สร้างที่ประกอบทำทุกอย่างพ่อทำเอง3 ปีพ่อบอกว่าบ้านนี้เกือบฆ่าพ่อเขาไปทำงานเสร็จเลิกงานปุ๊บเขาก็มาสร้าง3 ปีติด300 600เกิน 1,000 วันยาวเลยมีหลายห้องแต่ผมว่าเราใช้ภาพจาก5 ปีที่แล้วเพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนเดิมและผมแค่อยากเน้นสิ่งที่มันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมถ้าใครยังไม่ได้เห็นคลิปเก่าไปดูได้แต่ผมอยากเน้นสิ่งใหม่ลูกตาเช็ดตรงดังบังบ้านพ่อไม่ว่าใครจะพูดอะไรอยากให้โลกได้รู้ว่าบ้านพ่อลูกตาเช็ดเห็นภาพไปแล้วเดี๋ยวผมพาทัวร์แบบเร่งด่วนห้องรับแขกห้องสมุดห้องครัวนะครับห้องอาหารอันนี้ห้องอะไรก็ไม่รู้เป็นห้องนั่งเล่นห้องรับแขกกับอีกห้องหนึ่งครับมีดาบด้วยห้องดูหนังอันนี้คือลิฟต์ในบ้านพ่อเลยครับมันไปชั้นล่างและชั้นบนเลยครับและตรงนี้คือห้องเต้นรำนะครับเต้นรำไม่ใช่แต่จริงๆมันเรียกว่า ballroom แล้ว ballroom ก็คือเต้นรำแบบจริงจังจริงนะพ่อบอกว่าไม่ค่อยอยากให้เน็ตถ่ายห้องนี้เพราะมันรกแต่ไม่เป็นไรอยากให้ทุกคนเห็นแล้วว่าไม่มีปัญหาพ่อแค่เขินเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าพ่อแบบรกไม่ดูแลความสะอาดอะไรเลยไม่เขามีเหตุผลอธิบายเดี๋ยวจะอธิบายทั้งหมดนี้คือสำหรับเครื่องปิ่นข้างล่างที่เขากำลังซ่อมอยู่เห็นไหมมันจะมีรูปมันจะมีอะไรเพื่อว่าพ่อจะได้ซ่อมให้ถูกทั้งหมดนี้ก็เป็นอะไรต่างๆเขาก็เลยบอกไม่ต้องถ่ายห้องนั้นก็ได้นะมันรกไม่อยากให้ใครรู้ว่าไม่เป็นไรพ่อคนอยากเห็นมันเป็นยังไงจริงๆมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าให้ทุกคนไปดูคลิปเก่ามันจะได้เห็นห้องตอนที่มันสะอาดตอนที่มันดูดีครับถ้าอย่างนั้นตอนนี้ชั้นกลางของบ้านพ่อเห็นหมดแล้วและเราจะบายถ่ายตอนที่พ่อบินเครื่องบินเพราะเขาอยากได้ภาพเท่ๆเดี๋ยวผมถ่ายให้เลยครับไม่มีปัญหาครับพ่อไปผมกับพ่อบินเครื่องบินนี้ข้ามประเทศอเมริกาไปแล้วแต่ตอนนั้นผมไม่ได้ถ่ายคลิปและพ่อก็หน่อยใจครับว่าเอ้ยทำไมไม่ถ่ายคลิปบ้างก็เลยโอเคได้สิ่งที่พ่อจะทำตอนนี้เขาจะขึ้นเขาจะวนมาแบบบินตามมากเพื่อให้มันมีภาพเท่ๆและจากนั้นเขาก็ลงมาก็เลยจะได้มีภาพแน่นอนอยู่แล้วพ่อช่วยเยอะขนาดนี้เราก็ต้องเอาภาพเท่ๆให้เขาลุยมาแล้วประตูกำลังเปิดแล้วข้างในมีอะไรบ้างเครื่องบินพ่อลูกตาเช็ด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 บินขึ้นฟ้าลูกตาเช็ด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 เสียงลมพัดลูกตาเช็ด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 ไม่ว่าจะไกลลูกตาเช็ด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  Okay, Dad, what airplane is this? This is a 1947 North American Navion, built right after the Second World War. It's the little brother to the P-51 Mustang. This airplane flew for a long time, and I bought it in the 2000. Okay. And it took me 14 years to restore it, rebuild it, update it, and make it beautiful. Perfect. And what's her name? Her name is Penny Benjamin. Penny Benjamin. Penny ชื่อ Benjamin. ชื่อของเครื่องบินนี้คือ Penny Benjamin. Okay, we're ready to see Penny Benjamin fly. Okay, let's get her out. Let's do it. ออกมาแล้วพอลากเครื่องบินเองครับพร้อมที่จะบินพ่อมาแล้วมาแล้ว
นี่แหละพ่อกำลังวนมาเลยครับกำลังวนมาอยู่นู่นเลยโอเคพ่อมาแล้วตรงนี้มันเรียกว่า low pass นะครับเขาจะบินตามมากเพื่อดูเท่โอเคแล้วข้าจะวนมาอีกรอบหนึ่งแล้วผมต้องรีบขับรถขึ้นไปบนภูเขาเพราะพ่ออยากได้อีกมุมหนึ่ง ไปมันต้องเร็วเพราะว่าเครื่องบินมันโคตรเร็วเลยโอเคไปลุยมันอยู่ในรถแล้วเพื่อภาพนะครับพ่อ for you dad I get you the best shot พ่อกำลังวนไปแล้วรอบนี้เขาจะลงถึงพื้นเพราะฉะนั้นมีโอกาสเดียวถ้าผมไปไม่ทันมันไม่ได้ภาพอันไหนวะนี่แหละนี่ใช่โอเคทุกที่แล้วมานี่แหละข้างหน้าโอเคถึงแล้วจอดรถไปเฮ้ยพอจะถึงแล้วเครื่องบินอยู่แค่นี้เนี่ยไม่เห็นเลยมุมไม่สวยเหมือนที่พ่อบอกโอเคมาโอเคก็มันต้องตามนี้แหละไม่มีทางเลือกอื่นพ่อจะถึงแล้วรันเวย์มันอยู่ตรงนี้ครับพ่อจะบินเข้ามาชิวแล้วลงกล้องพร้อมมาแล้วได้แล้วเล่นเรือแค่ประมาณ20 วิสุดจัดได้ภาพเพื่อพ่อครับโอเคป่ะถ้าอย่างนั้นเราก็กลับไปที่บ้านพ่อและอยู่ต่อ24 ชั่วโมงโอเคมาถึงแล้วอันนี้คือร้านเก่ามากเลยเป็นร้านเบอร์เกอร์แบบเก่ามากน่าจะวัน 50-60 ปีแต่ของโคตรดีเลยครับจะกินเบอร์เกอร์จะกินเฟรนช์ฟรายส์และจะต้องกินรูทเบียร์ฟลอตเป็นอาหารที่ชอบมากแล้วดูเมนูก็ประมาณนี้ครับ Let's go in Dad น้ำลายแล้วอยากกินแล้ว A few minutes later ให้ตายเลยครับดูอันนี้คือไอติมข้างล่างคือรูทเบียร์นะครับอันนี้คือเรียกว่ารูทเบียร์ฟลอตเข้าใจหรือยังทำไมผมถึงอยากมากินที่นี่ครับ Have you ever seen a root beer float like this? Yep, I love them. อันนี้จะเป็นเบอร์เกอร์แบบคลาสสิกเลยครับเฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์อันนี้กริลชีสก็คือมีชีสข้างในครับโอ้โหพ่อจะกินหมดแล้วของเน็ตก็ค่อยๆกลับมาแล้วนะครับถึงเวลาที่เราจะไปดูชั้นล่างที่ผมบอกในอดีตคลิปเก่าในช่อง My Minute มันเป็นอย่างนี้ และจะได้เปิดให้ทุกคนเห็นข้างล่างเป็นไงบ้าง ไม่ว่าใครจะพูดอะไรอยากให้โลกได้รู้ว่าลูกตาเทลูกตาเทบ้านพ่อ ข้างล่างนะครับพ่อ renovate และทำแบบนี้
สำหรับคุณย่านะครับเพราะว่าคุณปู่เขาเสียชีวิตไปแล้ว คุณย่าเริ่มแก่แล้วเขาไม่ควรอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นชั้นล่างมันใหญ่เท่าบ้านเลยครับแล้วมันมองว่าเป็นบ้านของคุณย่าแล้วเขาจะได้มีที่ของตัวเองแล้วก็พ่อก็อยู่ข้างบนคุณย่าอยู่ข้างล่างถ้ามีฉุกเฉินหรือมีอะไรพ่อก็ลงมาคุยแบบแก้ปัญหาได้หมดแต่คุณย่าก็ยังรู้สึกว่าเขามีที่ของเขาเองก็เลยอันนี้แหละนะครับแล้วทุกอย่างที่ตกแต่งทุกอย่างมันเป็นของคุณย่าลองสังเกตนี้นะครับเขาจะมีตุ๊กตาจะเรียกว่าอะไรปัจจุบันทุกคนรู้จักเลบูบูพอปมาร์ตต่างๆแต่อันนี้คือรุ่นย่านะครับประมาณ 50-60 ปีที่แล้วเขาจะสะสมแบบนี้หลากหลายเด็กมีไอติมมีฮาโลวีนน่าจะมีทุกเทศกาลใช่นี่วันชาติโอ้โหดูคุณย่ามีเยอะมากแล้วอันนี้จะเป็นไข่ที่เขาสะสมเลยหลากหลายเลยครับจากทั่วโลกเลยครับแต่ถ้าจะไม่ผิดหลักๆไข่แบบนี้มันจะมาฝั่งยุโรปแบบรัสเซียโครเอเชียอะไรแบบนั้นนะครับและจะบอกทั้งหมดที่เราเห็นที่นี่นะคือแค่นิดเดียวไม่ถึง 10% ของคุณย่าเขาสะสมและเก็บไว้ที่บ้านคุณย่าที่เขาไม่อยู่แล้วของเยอะแบบเยอะมากถ้าเราไปต่ออันนี้จะเป็นประวัติครอบครัวครับอันนี้เขามีประวัติส่วนตัวทุกสิ่งทุกอย่างดูอันนี้คือจากปี 1960 ถึง 79 เบอร์อันนี้นะเขาจะเขียนทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นในครอบครัวแบบนี่มันจะมีรูปเขาจะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดเลยครับเยอะมากเรามาดูวันที่ 10 เมษายนวันที่ 23 เมษายน 25 เมษายนเกิดอะไรขึ้นในครอบครัวเขาเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้นี่จะเป็นรูปญาติรวมพี่น้องอะไรทุกอย่างเอาเป็นว่ารุ่นของคุณย่าไม่มี YouTube ไม่มีอะไรวิธีที่เขาเก็บความทรงจำคือภาพนิ่งกับบันทึกส่วนตัวบันทึกประจำของตัวเองและเขาเก็บทั้งหมดมันโคตรมีค่ากับครอบครัวเขาเก็บทุกอย่างมีเยอะมากปี 1999 ลงไปมีครบทุกอย่างเลยแน่นอนอยู่แล้วจะต้องมีห้องครัวจะมีห้องนั่งเล่นแต่ก่อนมันจะมีทีวีตรงนี้แต่เหมือนว่าเขาย้ายไปมีคอมให้คุณย่าใช้ห้องครัวก็ใหญ่เลยครับของดีข้างๆจะเป็นห้องนอนก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องพูดนอกจากนั้นก็ห้องนอนและคุณย่าจะมีห้องน้ำและห้องสุดท้ายก็จะเป็นออฟฟิศที่คุณย่าจะทำบันทึกประจำของครอบครัวหรือจะอ่านหนังสือหรือนี่จะเป็นบันทึกครอบครัวเลยครับในรูปของคุณย่ากับปู่แล้วเขาก็สรุปรายละเอียดของพี่น้องว่ามีญาติมีหลานมีกี่คนใครแต่งเมื่อไรแบบรายละเอียดทั้งหมดเลยครับอันนี้คุณปู่ครับเขาเสียไปแล้วคิดถึงมากคิดถึงและแล้วคือครบทุกคนเห็นชั้นล่างไปแล้วนี่คือที่ใหม่ที่ไม่เคยอยู่ในคลิปในช่อง My Minute คือแน่นอนไม่อยากจะพูดแบบนี้แต่มันคือเรื่องหนึ่งของชีวิตคือเมื่อไรที่คุณย่าเสียชีวิตพ่อน่าจะปล่อยชั้นล่างนี้ให้เช่าเพื่อช่วยจ่ายค่าบ้านเพื่อช่วยกับแต่ละอย่างก็คือว่าตอนนี้เป็นที่ของคุณย่าแล้วเมื่อไรในอนาคตที่เขาเสียไปนะครับก็จะเป็นปล่อยให้เช่าอาจจะมีอีกครอบครัวเข้ามาเลยครับแล้วจากนั้นพ่อก็จะปิดเพราะมันมีบันไดขึ้นนะมันมีบันไดที่ขึ้นถึงชั้นพ่อจะสร้างประตูตรงนั้นแล้วเขาก็จะล็อกไว้เพราะฉะนั้นใครที่เช่าตรงนี้ไม่สามารถขึ้นไปในพื้นที่ของพ่อได้ครับวันนี้ทำเยอะมากในคลิป24 ชั่วโมงนี้เนาะเราดูข้างบนไปแล้วบินเครื่องบินไปทำอันนี้เห็นทัวร์ตรงนี้ผมว่าต้องไปซื้อขนมที่ผมชอบมากขนมโปรดของผมกับไอติมครับแต่ว่ามันมีบางอย่างที่นี่ที่โคตรชอบแล้วหาซื้อกินที่ไทยยากมันมีคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้จะไปกับพ่อแล้วเราจะไปซื้ออยากกินอันนี้เรามาดูหมู่บ้านในเมืองอะไรแถวนี้แหละแถวบ้านพ่อครับระหว่างทางเราจะไปที่ร้านชื่อ Walmart นะครับ Walmart เข้าใจง่ายสุดมันเหมือน Big C หรือ Tesco แต่ว่า Walmart คือชื่อดังและใหญ่ที่สุดในประเทศอเมริกานะครับ Dad hates Walmart. I never go to Walmart. Only because Nate wants to go to Walmart. พ่อไม่ชอบพ่อบอกว่าเขาไปปีละครั้งหรือ2 ปีครั้งเขาไม่ชอบแต่ไม่เป็นไรเนทชอบมาเรามาดูหมู่บ้านมาถึงแล้วครับมันก็เป็นซูเปอร์ทั่วไปแต่แค่วันใหญ่เบลเลอร์เลยครับแล้วหามากเมื่อกี้ขณะที่เราขับรถมาเมมเต็มเราก็เลยเข้ามาเพิ่งซื้อเมมเมื่อกี้แล้วก็ใส่ในกล่องก็เลยลุย
we need pudding jello granola bar 3 อย่างเลยครับขนมโปรดของเนทนะครับ What's your favorite dessert Dad Chocolate. chocolate แน่นอนอยู่แล้ว จริงๆ ของโปรดของเนทกับไอติม แต่ว่ากินไอติมที่ไทยเยอะ แต่พุดดิ้งกับเจลโลนี้ มันน่าจะมีที่ไทยนะ แต่ว่าแบบนี้หาไม่เจอ เพราะฉะนั้นต้องกินที่นี่แหละเท่านั้น อันนี้แหละของโปรดของเนทบอกเลยครับน้ำตาลเยอะมาก แต่ว่าโคตรอร่อย Yetke. Yetke. เย็ด ใส่เย็ดแค่อร่อย Yetke. Oh, that's right. Yetke Aroy. เย็ดแค่อร่อย You laughing at my brother? What are you doing? Huh? We have No, we were saying No. it's great. Yetke. เย็ดแค่อร่อย Yes, is I like it very much. Yeki Aroy? เย้ Yeki Aroy. 2 อันเลย จะบอกนะ หลายคนคิดว่าแบบนี้มันจะสุขภาพดี แต่ปัญหาคือจริง ๆ อันนี้คือน้ำตาลเยอะมาก แต่ผมชอบมาก ทุกครั้งที่มาอเมริกาผมเอาอันนี้กลับแล้วก็กินที่ไทยระหว่างที่เราหาขนมอยากให้ทุกคนเห็นนะ อันนี้คือช่องที่มันเป็นมันฝรั่งทอด ไม่ต้องพูดถึงชื่อเขานะแต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็น ทั้งวันนี้ยาวคือมันฝรั่งทอดอย่างเดียวดูครับ นี่ ยาวเลยครับ แล้วประเด็นคือซองมันโคตรใหญ่เลยดู มันคือซองใหญ่มาก อันนี้ประมาณ180 บาทนะครับที่อเมริกาดูยาวเลยครับ ยาวไปอีก เจอแล้วนะครับทุกคนฝั่งนี้คือเจลโล่ฝั่งนี้คือพุดดิ้งเห็นแบบนี้แล้วแฟนกับหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมีแบบนี้ที่ไทยนะ ที่มันเป็นแนวนี้เห็นไหมแต่ผมอธิบายไม่ถูกอันที่ผมกินที่ไทย มันจะแข็งกว่ามันจะเหนียวกว่า ที่นี่มันคือลื่นแบบจนแบบดูดขึ้นได้เลยแบบสนุกแล้วไม่ใช่แค่นั้นแต่จะใส่ผลไม้ข้างในแล้วมันโคตรดีมันคืออันที่กินตลอดมีช็อกโกแลตวานิลลามีกล้วยมีรสหลายแบบ ซึ่งในไทยมันก็มีพุดดิ้งอยู่แล้ว แต่มันคนละยี่ห้อคนละรสชาติและคนละ texture อันนี้คือ the best เลยครับเพราะฉะนั้นต้องซื้อมาเยอะเหมือนเดิมทุกอย่างที่เราซื้อที่นี่นะน้ำตาลโคตรเยอะเป็นเหตุผลที่ทุกคนอ้วนมากในประเทศนี้แต่ Yetke Aroy. That's right เย็ดแค่อร่อยเรามี 2 อย่าง 1 คือพุดดิ้งนะครับ พุดดิ้งทำง่ายมาก เพียงแค่ผสมกับนม ใส่ในตู้เย็น 15 นาที พร้อมกินทันทีเลยครับ ส่วนของเจลโล่นะครับ เจลโล่คือต้องใช้มากกว่านั้นนิดนึง ต้มน้ำและทำให้มันผสม จากนั้นเราใส่ผลไม้ใส่ในตู้เย็นประมาณชั่วโมงหนึ่งพร้อมกินนะครับ แต่ว่าเย็นนี้เนทกับพ่อจะไปดูโรเดียนะครับ โรเดียคืองานแข่งกีฬาของคาวบอยที่เขาขี่ม้าขี่กระทิงแบบเอาเชือกมาลัดวัวอะไรทุกอย่างแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราจะทำไว้ตอนนี้ใส่ในตู้เย็นแล้วพอเรากลับมาเราจะกินเย็นนี้เลยครับ Add 2 packages. Yeah, but it says 4 serving sizes. How many? There's 4 servings per container. So we want the 4 serving size. For 1 package, use 2 cups of cold milk. So we're going to use 2 cups of cold milk for 1 package. I feel like it's 3. It's 2. Where's our asterisk? Where's the For asterisk? 1 saying? package. Here we go. Pudding. This is for pie. Okay. 2 cups. Yes, 2 cups. Yeah, but you just got lucky. 2 cups. Okay, 2 cups. Mix it for 2 minutes. Okay, so pour it in there. Add the milk first. No, pour that in there. I like adding milk first. Milk. Milk. For 2 minutes. It doesn't matter. You just mix it till it's 2 minutes. mix it till it's mixed. 2 minutes. Mix it till it's mixed. In the fridge. More water.
นี่นะครับ เสร็จไปแล้ว2อย่างใส่ในตู้เย็นเราจะออกไป และพอกลับมาเรากิน พร้อมแล้วเราจะลุยไปที่โรเดียนะครับหรืองานเทศกาลคาวบอยนั่นเอง เรามาถึงแล้วนะครับโรเดียหรือเทศกาลคาวบอยนะครับผมจำไม่ได้ว่าเคยถ่ายที่นี่หรือเปล่าในอดีตแต่คิดว่าเคยถ่ายครั้งหนึ่งประมาณ 5-6 ปีที่แล้วแต่เราจะเข้าไปในสเตเดียมเลยครับแล้วมาดูกันว่ากีฬาของคาวบอยที่เมกามันเป็นยังไงบ้างครับอ๋อและอันนี้ด้วยผมได้หมวกใหม่ที่เขียนว่า Salt Lake City นะครับก็คือเมืองที่เราอยู่ป่ะเราเข้าไปดูเข้ามาในสนามแล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะลุยแต่ละกีฬามันจะมีกติกาโดยเฉพาะเช่นต้องจับวัวให้มันลงถึงพื้นใครทำเร็วสุดชนะหรือมีแบบขี่ม้าขี่กระทิงได้ครบ10 วิแล้วมันจะมีคะแนนให้กับท่าต่างๆและอะไรเยอะมากเลยครับถ้าดูไม่เป็นไรดูให้สนุกเลยครับ เรากลับมาแล้วสนุกดูกีฬาคาวบอยโรดิโอก็สนุกดีครับแต่สิ่งที่รอคอยอยู่ในนี้ You ready, Dad? Sir. Okay, let's get it out. Which one first? Jello or chocolate? Whichever one's closest. I'll get the chocolate. Ooh. Let's see that one. Kong Cody. That's a Yetke Roy. Get Roy. That's right. American size. That's huge. Jesus. โอเค ต้องดูก่อนนะ อันนี้มันจะแข็งให้ดูนี้ก่อนนะ อันนี้มันจะแข็งเห็นไหมมันจะเด้ง Upside down. สวย See, look. โอเคครับส่วนอันนี้ And same too. อันนี้มันจะต่างกันนะ อันนี้จะนิ่มกว่า Upside down. มันก็ความได้นะตอนนี้แต่ว่ามันคนละ texture ครับ I'm gonna do this first. เห็นไหมอันนี้มันจะแข็งแล้วพอมันมีส้มตัวเล็กๆด้วยมันโคตรอร่อย See how is it? Oh, that's good. That's delicious. Oh, Get Roy. yell it. Yell it. Get Roy. That's perfect. That's great. There we go. มันจะไม่ผมรู้บางคนอาจจะเขียนคอมเมนต์ว่า Good. มีแบบนี้ในไทยมันไม่เหมือนผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่มันไม่เหมือนThat's way good อันต่อไปคือพุดดิ้งอันนี้มันจะต่างกันเพราะว่ามันจะนิ่มกว่าอธิบายไม่ถูกแต่มันไม่ได้แข็งเหมือนเจลโล่พุดดิ้งมันก็มีพุดดิ้งที่ไทยครับมีผมเคยกินไปแล้วเคยกินพุดดิ้งญี่ปุ่นเคยเป็นพุดดิ้งที่ไทยแต่นั่นแหละเหมือนเดิมก็คอยยืนยันแค่มันคนละรสชาติคนละ texture มันต่างกัน It's dark, not sweet. Oh that is good delicious Bon appetit. ผมชอบ2อันนี้จนผมซื้อกลับไปที่ประเทศไทยสักอันละ10 กล่องจะได้กินไปเรื่อยๆสักเดือนละครั้งแล้วพอหมดเมื่อไหร่ก็จะกลับมา Whenever it's gone that means I gotta come back Yes, he needs to come back soon. I'll have one a month and then once it's gone then I'll come back so. One a month. 7 weeks. That's 7 months. Yeah Yeah. something like that That's a good way to yeah Okay พอเรากินขนมเส
สร็จแล้วน้ำตาลเยอะเราจะเดินรอบหมู่บ้านสั้นๆแต่อยากให้ทุกคนเห็นตอนนี้คือ2:50แล้วมันสว่างขนาดนี้ประตูร้อนพระอาทิตย์จะตก3 ทุ่มกว่า3 ทุ่มเลยที่ถ่ายซูมมากก็ตก6 โมงโอเคเราก็เดินรอบหมู่บ้านให้ทุกคนเห็นไม่ช่วยแดดโอเคเดินรอบหมู่บ้านชิลๆสบายๆให้อาหารย่อยเลยค่ะอากาศดีมากตอนนี้น่าจะประมาณ17 องศานะไม่ได้หนาวไม่ได้ร้อนมันคือพอดีเลยแล้วมันแห้งด้วยอากาศที่นี่ก็แห้งเพราะจริงๆเราอยู่ในทะเลทรายนะครับมันคืออากาศโคตรแห้งแต่พอดีเราอยู่บนภูเขาก็เลยอากาศมันดีไม่มีเหงื่อนะออกมากลางแดดกลางวันแทบไม่มีเหงื่อเพราะมันก็แห้งมีข้อดีข้อเสียขนมย่อยเสร็จแล้วสิ่งสุดท้ายเรายังไม่ได้รีวิวชั้นบนนะครับห้องนอนหรือชั้นบนเพราะเรารีวิวชั้นกลางไปแล้วชั้นล่างไปแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนอันนี้ห้องซักผ้าเครื่องซักผ้าทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่อันนี้ห้องนี้ก็เหมือนเดิม เรื่องของเครื่องปิ้นทั้งหมดเลยครับแน่นอนอยู่แล้วชอบเลยพ่อก็จะใช้ทั้งบ้านเลยเพื่อซ้อมเครื่องเป็นเห็นไหมวาดอะไรหลายๆอย่างเลยนี่เครื่องเป็นลำที่บินวันนี้เยอะมากครั้งที่แล้วที่มาห้องนี้โล่งไม่มีอะไรเลยตอนนี้มีเตียงโอ้รูปเยอะถ้างั้นเท่ากับว่ามี1 2 3มี4 ห้องนอนบนชั้นนี้นะครับ4 ห้องนอนแต่มันไม่ค่อยมีอะไรที่จะโชว์เพราะมีแต่ห้องนอนและห้องสุดท้ายคือห้องนอนใหญ่เลยครับโอ้โหใหญ่มากแต่ไฮไลท์ก็ห้องน้ำมันโคตรดีเลยอุ้ยอ่างน้ำสำหรับสามีภรรยาแล้วเรามีที่แช่อันนี้ชอบมากแล้วที่เหลือก็ห้องน้ำอีกอย่างหนึ่งที่โคตรดีครับดูที่อาบน้ำโอ้โหสามารถเปิดฝั่งนี้แล้วอีก2 ฝั่งเท่าก็ว่ามี3 หัวที่โดนตัวเต็มๆและไม่ใช่แค่นั้นแต่มีอันนี้โดนร่างกายเลยอันนี้พ่นมาแบบนี้ฮู้ย What's that? Protection. That's right เพื่อป้องกันตัว Yes แล้วดูให้ทุกคนดูในห้องเสื้อผ้าของพ่อลืมที่ไหนปืนยาวปืนพกแบบคาวบอยนี่ปืนพกคาวบอยปืนพกอีกอันหนึ่งโหปืนยึดจัดนี่กระสุนอันนี้กระสุนทั้งหมดเลยครับกระสุนWhat's that? Let's see. That's nice. 2001 24 ปีที่แล้วแก่ขึ้นนิดนึง just a little bit older แล้วปืนไม่ใช่แค่นั้นนะครับแต่ดูใต้เตียงพ่อนี่ปืน1โอ้โหมีกี่กระบอกอันนี้2มีอันนี้3มีลูกซองปืนยาวเยอะมากเลยปืนทั้งหมดเลยครับ Why do you have so many guns, Dad? Why do you ask so many questions? ตามนั้น Okay, well, it's time for bed. It's been a good day. We flew the plane, went out and got food, went to the rodeo, showed off your whole house. I'm tired. Are you tired? Yep. Time for bed. Okay, เดี๋ยวนอนหลับฝันดีครับ Hasta la vista. Baby.